โครงสร้างเหล็กน้ำหนักกว่า 80,000 ตัน ยาว 315 เมตร และสูงเท่าตึก 20 ชั้น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เกาะนะครับ แต่มันคือเรือที่มีชื่อว่าเมอร์ลาวิเลียนะครับ ที่แปลว่าปาฏิหาริย์ในภาษาอิตาลีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปที่อู่ต่อเรือนะครับในฝรั่งเศสเพื่อดูว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 26 เดือนกับงบประมาณกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับสร้างเมืองลอยน้ำที่จุคนได้เกือบ 7,000 คนขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมเรือนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นเรือแห่งอนาคตที่สะอาดที่สุดลำหนึ่งของโลกครับก่อนที่จะลงมือสร้างนะครับสิ่งที่ยากที่สุดคือการสู้กับแรงต้านของน้ำครับวิศวกรนะครับได้ใช้ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า CFD นะฮะหรือย่อมาจาก Computational Fluid Dynamics นะครับเพื่อคำนวณการไหลของน้ำผ่านตัวเรือนะครับกว่า 150 รูปแบบเพื่อหารูปทรงที่ไหลลื่นและดีที่สุดครับส่วนที่ปูดอยู่ที่หัวเรือครับมันถูกเรียกว่า Bulbous Bow ครับหน้าที่ของมันคือสร้างคลื่นลูกที่2เพื่อไปหักล้างกับคลื่นหลักที่หัวเรือนั่นเองครับทำให้เรือเนี่ยสามารถฝ่าด่านน้ำไปได้ง่ายขึ้นอีกทั้งยังช่วยประหยัดน้ำมันนะครับได้ถึง 20% หรือคิดเป็นเงินหลายล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียวเรือลำนี้นะครับถูกประกอบขึ้นจากแผ่นเหล็กกว่า 300,000 ชิ้นครับฟังไม่ผิด 300,000 ชิ้นครับแต่ละชิ้นจะถูกตัดด้วยหุ่นยนต์เรเซอร์นะครับที่มีความแม่นยำระดับ 0.1 มิลลิเมตรความล้ำของมันนะครับคือแผ่นเหล็กของเรือสำราญเนี่ยจะบางและเบากว่าเรือรบครับเพราะเจ้าของเรือเนี่ยเขาจะต้องการให้เรือเนี่ยมีน้ำหนักเบาเพื่อประหยัดพลังงานแต่ก็ต้องแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมหาศาลข้างบนได้เช่นกันนะครับซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ต่อกันทีละแผ่นนะครับแต่เขาจะต่อเป็นบล็อกหรือโมดูลขึ้นมาครับขนาดยักษ์ในโรงงานแล้วค่อยนำมายกประกอบกันอีกทีข้างนอกครับเมื่อบล็อกยักษ์เนี่ยต่อเสร็จแล้วนะครับใครจะยกไหวใช่ไหมครับคำตอบก็คือ TGP นะครับเครนที่ทรงพลังที่สุดในยุโรปครับเครนตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเท่ากับเครื่องบิน A380 นะครับรวมกัน10ลำน้ำหนักกว่า 5,000 ตันครับและมีพลังที่จะยกเนี่ยสูงถึง 1,200 ตันมันสามารถวางบล็อกเรือที่มีน้ำหนักมหาศาลให้ลงล็อกได้อย่างแม่นยำระดับมิลลิเมตรครับการทำงานของมันนะครับวิศวกรจะยกบล็อกที่ติดตั้งสายไฟและท่อประปามาเรียบร้อยแล้วโดยที่มีความยาวเนี่ยรวมกันกว่า 1,500 กิโลเมตรนะครับมาวางซ้อนกันเหมือนกันต่อเลโก้ครับทำให้เรือทั้งลำเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างได้ในระยะเวลาเพียง 9 เดือนเพียงเท่านั้นอีกทั้งบนเรือลำนี้นะครับจะไม่มีใบพัดแบบเดิมๆที่ต่อเข้ากับเพลาขนาดยาวครับแต่เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าพอตนะครับระบบใบพัดพอตนะครับใช้มอเตอร์กำลังสูง 20 ล้านวัตต์ต่อข้างครับสามารถหมุนได้ 360 องศาทำให้เรือยักษ์ลำนี้นะครับสามารถจอดเทียบท่าเรือขนาดเล็กที่ไหนก็ได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เรือรากจูงครับแล้วคำถามที่น่าสนใจครับคน 7,000 คนบนเรือเนี่ยเขาจะเอาน้ำจืดหรือน้ำสะอาดที่ไหนมาใช้นะครับคำตอบคือวิศวกรเนี่ยได้ดึงน้ำทะเลมาผ่านกระบวนการความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับจนกลายเป็นไอแล้วกลั่นมาเป็นน้ำจืดให้ผู้บนเรือเนี่ยได้ใช้และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบพลังงานหมุนเวียนที่ฉลาดสุดๆอย่างหนึ่งครับซึ่งปกติเนี่ยเรือสำราญมักจะถูกมองว่าปล่อยแต่ควันดำใช่ไหมครับแต่เรือเมอราวิเลียเนี่ยมีไม้ตายที่เรียกว่าสครับเบอร์ครับมันคือเครื่องฉีดพ่นน้ำขนาดยักษ์นะครับในท่อไอเสียที่ดักจับก๊าซซัลเฟอร์เนี่ยได้มากถึง 97% ก่อนจะปล่อยออกไปสู่ท้องฟ้านะครับส่วนปล่องไฟก็ถูกออกแบบมาให้เอียงและใช้ลมเย็นเป่าครับเพื่อไม่ให้ควันเนี่ยลอยลงมาหาผู้โดยสารที่อยู่บนดาดฟ้าได้ใต้ท้องเรือมีปีกขนาดยักษ์นะครับที่เรียกว่า Stabilizer ขนาด 17 ตารางเมตรครับมันทำหน้าที่กางออกเพื่อสู้กับแรงคลื่นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนิ่งเหมือนเดินอยู่บนพื้นดินนะครับแม้เรือจะแล่นอยู่กลางมหาสมุทรก็ตามในอู่ต่อเรือนะครับก็จะมีการแบ่งงานการระดมกำลังของผู้คนนับพันคนนะครับทำงานพร้อมกันในเวลาเดียวกันในช่วงพีคของการก่อสร้างก็จะมีทั้งวิศวกรช่างเชื่อมช่างไฟนะครับรวมไปถึงช่างตกแต่งและผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆทำงานบนเรือลำเดียวกันนะครับประมาณ 2-3,000 คนเลยครับซึ่งการประกอบนั้นในสัญญามีการระบุไว้ที่ 4 ปีครับแต่ในความเป็นจริงนั้นใช้เวลาเพียงแค่ 26 เดือนเท่านั้นแต่เบื้องหลังคือจำนวนชั่วโมงของการทำงานครับที่คำนวณคร่าวๆได้มากถึง 6 ล้านชั่วโมงครับฟังไม่ผิดครับ 6 ล้านชั่วโมงเพราะว่าตัวเลข 6 ล้านชั่วโมงนี้มักจะนับรวมกับแรงงานในส่วนอื่นๆนะครับไม่ใช่แค่คนที่ยืนเชื่อมเหล็กอยู่บนเรือเช่นงานออกแบบและงานวิจัยครับวิศวกรนับร้อยนะครับได้นั่งคำนวณ CFD นะครับ
หรือการไหลทิศทางของน้ำเนี่ยนะครับและออกแบบ 3D ในออฟฟิศเป็นปีๆนะครับก่อนที่จะเกิดการเริ่มสร้างจริงๆแล้วก็เรื่องของการผลิตโมดูลครับคนงานในเรือนเนี่ยจะแยกส่วนที่ทำห้องนอนหรือ cabins นะครับหรือส่วนประกอบเครื่องยนต์หรือที่เรียกว่า POS นี่แหละครับซึ่งทำงานล่วงหน้ากันก่อนที่จะยกมาประกอบกันที่เหลือครับอีกทั้งยังมีฝ่ายของงานสนับสนุนทีมจัดซื้อทีมโลจิสติกที่จะต้องขนเหล็กจำนวน 80,000 ตันนะครับข้ามทะเลมาอีกทั้งยังมีฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ QC เรื่องความปลอดภัยอีกด้วยครับในที่สุดนะครับหลังจากผ่านไปกว่า6ล้านชั่วโมงนะครับของการทำงานเรือลำนี้ก็พร้อมที่จะลงสู่ทะเลแล้วครับการสร้างเรือสำราญนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดครับแต่มันคือเรื่องของการบริหารเวลาที่ผิดพลาดไม่ได้แม้แต่เพียงวันเดียวครับเพราะค่าปรับนั้นมหาศาลมากฉะนั้นเนี่ยเรือเมอราวิเลียเนี่ยคือบทพิสูจน์ว่าวิศวกรรมของมนุษย์สามารถสร้างเมืองที่หรูหราปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ไปพร้อมๆกันครับครั้งต่อไปหากคุณเดินทางด้วยเรือสำราญนะครับลองมองไปที่หัวเรือกล่องไฟดูนะครับแล้วคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่สำหรับวันนี้ผมนัดจาก ID Group Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ